เพื่อนๆคลิปนี้เมย์จะพาเพื่อนๆมาทำแพทเทิร์นกระโปรงทรง A แบบนี้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะไปดูวิธีการทำแพทเทิร์นกระโปรงตัวนี้เลยค่ะเริ่มทำแพทเทิร์นเลยค่ะไม่เอารอบสะโพกนะคะบวกหลวม2เซนแล้วก็เรามาหาร2ค่ะได้46วัดจากริมกระดาษขวามือมา46เซนเมย์จะแบ่งครึ่งนะคะตรงนี้ได้23เซนแต่ว่าชิ้นหลังเมย์จะให้ใหญ่กว่าชิ้นหน้าชิ้นหลังก็จะขยับมาที่ 23.5 ชิ้นหน้าก็จะเหลือ 22.5 นะคะเราติ๊กไว้ที่ 22.5 นะคะเพื่อนๆขีดเส้น 22.5 เป็นเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหน้าและชิ้นหลังขีดเส้น46เซนเป็นเส้นกลางหลังความยาวกระโปรงค่ะเมย์วัดลงมาที่40เซนนะคะวัดจากริมกระดาษข้างบนลงมา40เซนขีดเส้นความยาวกระโปรงมาดูเอวนะคะรอบเอวมี70เซนเมย์เอามาหาร4ก็จะได้ 17.5 ก่อนที่เราจะทำเกล็ดนะคะเมย์ขอวัดจากข้างบนลงมา10เซนเป็นเส้นสะโพกบน20เซนเป็นเส้นสะโพกล่างค่ะขีดเส้นสะโพกล่างขีดเส้นสะโพกบนชิ้นหน้านะคะเราตีไว้ที่ 22.5 เซนนะเพื่อนๆและเอวของเราทำที่ 17.5 มันลบกันเหลือ5เซนค่ะเมย์จะทำเกล็ดกว้างที่5เซนนะคะเกล็ดแรกไม่ทำ2เซนเกล็ดที่2เราทำ1เซนอันนี้คือเราได้3เซนแล้วนะคะแล้วก็เหลือ2เซนนะคะเพื่อนๆ2เซนเอามาไว้ที่ตะเข็บข้างค่ะชิ้นหลังเราทำเกล็ดกว้างที่6เซนนะคะเพื่อนๆก็คือ 23.5 ลบ 17.5 ตรงนี้ตะเข็บข้างเราวัดมา2เซนก็จะเหลือ4เซนนะคะจากข้างหลังตรงนี้เราก็วัดเข้ามาไม่ทำเกล็ดกว้างที่2เซนเหมือนกันจากนั้นเราก็ทำเกล็ดกว้างที่อีก2เซนค่ะมันก็จะได้6เซนนะคะรวมกันเป็น6เซนตอนนี้เราเก็บเกล็ดนะคะได้เท่ากับเอวที่เราต้องการแล้วค่ะชิ้นหลัง6เซนชิ้นหน้า5เซนเรียบร้อยนะคะมาดูความยาวของเกล็ดค่ะเกล็ดนี้ไม่จะทำความยาวเท่ากับเส้นสะโพกบนลากลงมา2เซนนะคะต่ำจากเส้นสะโพกบนลงมา2เซนเกล็ดนี้เสมอกับเส้นสะโพกบนค่ะโค้งตะเข็บข้างโค้งตะเข็บข้างชิ้นหลังมาดูเกล็ดชิ้นหลังค่ะเกล็ดนี้เมย์จะทำความยาวเกล็ดต่ำจากสะโพกบนลงมา4เซนนะคะเพื่อนๆ4เซนค่ะเกล็ดนี้เราจะทำต่ำจากสะโพกบนลงมา2เซน
ได้แบบนี้นะคะเมย์จะตีบานกระโปรงออกมานิดนึงค่ะเมย์วัดออกมา3 เซนแล้วก็ขีดบานออกมาค่ะเมย์ว่าออกมา3 เซนเหมือนกันนะคะอันนี้แล้วก็ตีบานเหมือนกันเมย์ขอตัดแพทเทิร์นออกมาก่อนนะเพื่อนๆเมย์ขอตัดเส้นนี้ค่ะพอเราตัดเส้นนี้นะเพื่อนๆกระโปรงชิ้นหน้าเราจะสมบูรณ์ใช่ไหมแต่ชิ้นหลังเราจะแหว่งนะเราจะเอาเศษกระดาษค่ะมาต่อเข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อให้ชิ้นหลังของเราสมบูรณ์แปะสกอตเทปไว้ค่ะตรงนี้นะเพื่อนๆมันจะมีรอยที่เราขีดไว้นะคะเพื่อนก็ขีดตามรอยเดิมมาเลยตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะเรามาแต่งชายกระโปรงหน่อยนะเพื่อนๆจับตะเข็บให้ตรงกันค่ะแต่งชายกระโปรงตรงนี้ไม่ให้มันแหลมนะตัดกระดาษส่วนเกินออกตัดแยกแพทเทิร์นเลยค่ะตัดเส้นกลางหลังชิ้นหน้านะคะเมย์ขอทำกระเป๋าด้วยนะเมย์วัดเข้ามา3 เซนค่ะอันนี้เมย์วัดทะแยงมาที่ตะเข็บข้างนะคะ13 เซนทำปากกระเป๋าความกว้างของกระเป๋าตรงนี้นะคะเมย์ทำที่8 เซนค่ะขีดตรงลงมาความลึกของกระเป๋าเมย์เอาต่ำจากเส้นสะโพกล่าง1 นิ้วนะคะเอาเศษกระดาษมารองด้านล่างค่ะเพื่อนๆแล้วเมย์ก็จัดก๊อปกระเป๋านะใช้ลูกกลิ้งค่ะกลิ้งก๊อปกระเป๋าออกมาในแบบนี้นะคะก็ขีดเส้นให้ชัดเจนค่ะเอาเศษกระดาษนะคะมารองอีกชิ้นนึงค่ะเราจะมาก๊อปสาบกระเป๋านะคะเพื่อนๆใช้ลูกกลิ้งค่อยๆกลิ้งเส้นลอกเส้นออกมาค่ะสาบกระเป๋านะคะเราจะกลิ้งตรงปากกระเป๋าตรงนี้ด้วยค่ะเรียบร้อยค่ะเมย์ก็จะตัดตรงปากกระเป๋าออกนะคะตรงแพทเทิร์นของกระโปรงชิ้นหน้าค่ะเมย์ขอปิดเกล็ดแต่งเอวนิดหน่อยนะเพื่อนๆอันนี้ชิ้นหน้านะคะกระโปรงชิ้นหน้าแต่งเอวนิดนึงค่ะตัดกระดาษส่วนเกินออกไปเลยค่ะม
มาดูขอบเอวนะคะเมย์ขอขีดเส้นตรงออกมา1เส้นค่ะรอบเอวของเมย์70เซนเมย์หาร2ก็จะได้35เซนนะคะเมย์วัดจากริมมาค่ะ35เซนติ๊กไว้ก่อนแบ่งครึ่งค่ะที่ 17.5 ความกว้างของขอบเอวเมย์ทำที่3เซนค่ะเมย์ก็จะวัดขึ้นไป3เซนขีดเส้นตรงกลางตรงนี้นะคะที่เราแบ่งครึ่งเมย์ขอวัดออกไปข้างละ 0.5 เซนค่ะเมย์จะขอปิดเกล็ดตรงนี้นะคะแปะสกอตเทปไว้ค่ะแต่งเส้นตรงนี้ค่ะมันโค้งๆนะคะไม่หักตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะแพทเทิร์นกระโปรงทรง A ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆได้หน้าตาแบบนี้ค่ะแพทเทิร์นกระโปรงทรง A มีกระเป๋าข้างของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆใครชอบกระโปรงตัวนี้นะคะก็สามารถทำแพทเทิร์นตามเมย์ได้เลยนะคะใครอยากตัดเย็บให้เต็มตัวแบบนี้นะคะเราไปดูวิธีการตัดเย็บในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมค่ะสวัสดีค่ะ